ดร.มหาเทโมฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้รับการคัดเลือกจากพันธมิตรพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือปากตันฮารันเพียงแค่ลงประกาศแข่งมหาเทในวัย 92 ปีสร้างสถิติใหม่ทันทีกลายเป็นผู้ลงสมัครที่อายุมากที่สุดในการเลือกตั้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้เมื่อมหาเทเตรียมสู้หมดหน้าตักเป็นการนำของพันธมิตรฝ่ายค้านกลับลำเชื่อมสัมพันธ์กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมที่ถูกสั่งจำคุกในยุคของมหาเทเป็นการเดินหมากที่สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมากแต่ในสายตาของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์รองศาสตราจารย์ทิตินันท์ พงษ์สุทธิรักษ์ผู้อำนวยการสถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติหรือ ISIS เห็นว่ายากที่มหาเทจะกลับมาครองตำแหน่งผู้นำมาเลเซียอีกครั้งความสามารถที่จะนำกลุ่มพรรคฝ่ายค้านไปสู่ชัยชนะนั้นเนี่ยยังเป็นรองอยู่หลายตั้งนะครับเพราะว่าหนึ่งฝ่ายค้านเองนั้นก็มีความแตกแยกกันภายในเขามีความปั่นป่วนอยู่สูงนะการที่เลือกมหาเทขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นข้อกังขาสำหรับหลายพวกหลายสายของฝ่ายค้านเองเพราะว่าอย่าลืมว่าสมัยที่มหาเทเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะเขาเป็นคนที่มีการปกครองแนวคล้ายๆว่ากึ่งเผด็จการนิดหน่อยนะครับแล้วเขาก็รังแกลุกรานพวกฝ่ายค้านทั้งหลายสมัยนั้นนะฮะและฝ่ายค้านทั้งหลายสมัยนั้นเนี่ยก็คือฝ่ายค้านสมัยนี้สมัยเดียวกันเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยบางคนเขาก็จำได้มหาเทเคยโหดกับเขายังไงนะครับในกลุ่มพรรคฝ่ายค้านก็มีความปั่นป่วนแต่ว่าเขามีอย่างหนึ่งที่เป็นแนวร่วมคือทุกคนทุกฝ่ายทุกสายต้องการที่จะโค่นล้มนายกรัฐมนตรีนาจิบ ราซักนะครับแล้วก็นาจิบ ราซักเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นรัฐบาลอยู่ในอำนาจก็หลายสายก็คือเรียกแขกกันแล้วกันนะครับมากันครบทุกฝ่ายที่ต้องการจะโค่นล้มนาจิบเนี่ยก็มาอยู่กันภายใต้หลังคาของกลุ่มพรรคฝ่ายค้านนะครับการรวมตัวประท้วงของคนมาเลเซียแสดงความไม่พอใจข้อหาทุจริตคอร์รัปชันกองทุนวันมาเลเซีย Development Berhad หรือ 1MDB เมื่อ2 ปีก่อนค่อยๆเลือนหายไปแม้นาจิบจะบอบช้ำไม่น้อยโดยคนที่ลงแรงตรวจสอบคือมหาเทแต่กระแสสนับสนุนผู้นำคนปัจจุบันวัย 64 ปีอาจส่งผลให้ได้ทำหน้าที่ต่ออีกในสมัยที่ 3 ขณะที่กลุ่มรัฐบาลหรือ Barisan Nasional ภายใต้การนำของนาจิบมีเอกภาพและมีการเดินหมากไว้อย่างรัดกุมมีการโปรยเงินอุดหนุนให้โครงการท้องถิ่นจำนวนมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ฐานเสียงในต่างจังหวัดมีความสำคัญมากกว่าครั้งที่แล้วเครือข่ายอุปถัมภ์ตามท้องถิ่นตามพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยจะสำคัญมากซึ่งอันนี้ทำให้ฝ่ายรัฐบาลเขาได้เปรียบเพราะเขามีงบประมาณรัฐใช่ไหมครับที่จะเอาไปเรียกว่าไปปูทางนะครับไปเอาอกเอาใจสสตัวแทนผู้แทนท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งกลุ่มต่างๆกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆในท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปที่จะมาลงคะแนนนะเขามีสิทธิ์คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนนี่15 กว่าล้านคนนะส่วนฐานเสียงกลุ่มเยาวชนก็ไม่ได้เป็นตัวแปรในการเลือกตั้งครั้งนี้เท่ากับครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากคู่ชิงทั้งสองคนเน้นหาเสียงจากประชาชนเชื้อสายมาเลซึ่งเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศส่วนข้อกล่าวหาว่านาจิบพัวพันกับการคอร์รัปชันกองทุน 1MDB ก็อาจไม่มีผลต่อคะแนนเสียงมากนักเพราะอัยการมาเลเซียเคลียร์ว่าเงินฝากส่วนตัวของนาจิบจำนวน$681 ล้านสหรัฐเป็นเงินบริจาคจากราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียไม่ใช่เงินที่ยักยอกมาจากกองทุนรัฐแม้ว่าประเทศอื่นๆยังสอบสวนคดีนี้อยู่ก็ตามเส้นทางการเมืองของนาจิบจึงไม่น่าจะมีอะไรพลิกความคาดหมายและจัดการเลือกตั้งตามกำหนดเวลาครบวาระได้ตามปกติเช่นเดียวกับหลายๆประเทศในอาเซียนที่ถึงแม้จะมีปัญหาเศรษฐกิจสิทธิมนุษยชนและอื่นๆแต่ก็จัดการเลือกตั้งได้แต่ที่ผมสังเกตคือว่าคือการเลือกตั้งนี่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยอันนี้สำคัญมากๆที่เราจะต้องตระหนักให้ดีนะฮะมันต้องมีคันลองของการตรวจสอบของความโปร่งใสสถาบันการเมืองที่เอื้อต่อการมีส่วนร่วมมีการตรวจสอบนะครับมีการถ่วงดุลอำนาจอันนี้เรายังไม่ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งนี่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ว่ามันเป็นกลไกขั้นตอนที่จะต้องมีเพื่อนำไปสู่การสร้างระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขึ้นนะการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในมาเลเซียจึงอาจจะไม่ใช่เครื่องวัดประชาธิปไตยที่เบ่งบานในอาเซียนในทางกลับกัน
กำลังถูกตั้งข้อสังเกตว่าเสื่อมถอยลงและเป็นปัญหาร่วมในระดับภูมิภาคปารณี จันทรกุลข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน